มนุษย์ตัวจ้อยหรืออาจจะมาสู้กับมหาเทพหลังจากปลดปล่อยงูยักษ์หน้าหุบสระแล้วเหล่าพี่น้องปานดบก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างสงบต่อไปผืนป่าอันกว้างใหญ่ได้กลายเป็นทั้งสถานที่บำเพ็ญตบะสถานที่ทดสอบจิตใจซึ่งในช่วงเวลานั้นเองครับฤาษีวญาติได้แนะนำให้อรชุนเดินทางไปบำเพ็ญตบะบนเทือกเขาหิมาลัยเพื่อขออาวุธทิพย์จากพระศิวะและเหล่าเทพเพราะในอนาคตนั้นเหล่าปานดบจะต้องเผชิญกับนักรบผู้ยิ่งใหญ่และกองทัพที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะเอาชนะด้วยอาวุธธรรมดาของมนุษย์ได้อรชุนจึงต้องปลีกตัวจากพี่น้องแล้วเดินทางขึ้นสู่เทือกเขาหิมาลัยเพียงลำพังเขาบำเพ็ญตบะอย่างหนักอดอาหารยืนท่ามกลางความหนาวเย็นและตั้งจิตบูชาพระศิวะอยู่นานจนพลังตบะของอรชุนร้อนแรงไปถึงสวงสวรรค์พระศิวะเองก็พึงพอใจในความมุ่งมั่นของอรชุนอย่างมากแต่ก็ยังไม่ต้องการจะประทานอาวุธให้แก่เขาได้ง่ายๆพระศิวะจึงจำแรงกายเป็นนายพรานชาวป่าเดินทางมาหาอรชุนเพื่อทดสอบความสามารถและหัวใจของยอดนักรบผู้นี้ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองล่ะครับหมูป่าอสูรตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมันพุ่งเข้าหาอรชุนหมายจะทำร้ายเขาให้ตายอรชุนกับนายพรานป่าลึกลับจึงยิงธนูใส่มันพร้อมกันจนตายคาที่เขาว่าปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าลูกธนูของตนเป็นผู้สังหารหมูป่าก่อนไม่นานการโต้เถียงก็ลุกลามกลายเป็นการต่อสู้อรชุนใช้ทั้งธนูดาบและก็พละกำลังของเขาเข้าต่อสู้กับนายพรานป่าอย่างสุดความสามารถแต่ไม่ว่าอรชุนจะโจมตียังไงพรานป่าก็ไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยก่อนที่อรชุนจะพลาดท่าโดนฟาดจนหมดสติเมื่ออรชุนฟื้นขึ้นมาเขาก็ไม่เจอใครแล้วอรชุนจึงเริ่มบำเพ็ญตบะบูชาพระศิวะต่อไปอรชุนเนี่ยนะครับได้สร้างศิวลึงขึ้นมาจากดินแล้วนำพวงมาลัยมาถวายบูชาทันใดนั้นอรชุนก็ต้องตกตะลึงเมื่อพวงมาลัยที่เขาเพิ่งจะถวายไปมันได้หายไปปรากฏอยู่บนร่างของนายพรานลึกลับที่มายืนอยู่ตรงหน้าเขาอรชุนรู้ได้ทันทีว่าบุรุษผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เขาคือพระศิวะจำแรงกายลงมาทดสอบเขานั่นเองอรชุนรีบก้มกราบขออภัยพระศิวะฝ่ายมหาเทพก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาเลยกลับพอใจในความกล้าหาญและความไม่ยอมแพ้ของอรชุนอย่างมากพระศิวะจึงประทานอาวุธทิพย์อันร้ายกาจที่มีชื่อว่าสอนปาสุปัตให้แก่อรชุนอาวุธนี้เนี่ยนะครับมีพลังทำลายล้างมหาศาลแต่พระศิวะได้กำชับว่าห้ามอรชุนใช้อาวุธนี้กับมนุษย์หรือนักรบธรรมดาโดยเด็ดขาดเพราะพลังของมันอาจจะทำลายล้างโลกได้เมื่อพระศิวะมอบอาวุธทิพย์ให้แก่อรชุนแล้วรถศึกสวรรค์ก็ลงมารับเขาไปยังนครอมาราวดีเมืองของพระอินทร์ผู้เป็นบิดาพระอินทร์เนี่ยนะครับได้ให้การต้อนรับอรชุนอย่างสมเกียรติมอบอาวุธสวรรค์และถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ให้แก่เขาเพิ่มเติมอีกมากมายนอกเหนือจากการต่อสู้แล้วระหว่างที่อรชุนอยู่บนสวรรค์อรชุนยังได้เรียนรู้การขับร้องดนตรีและการร่ายรำจากคนทันด้วยและบนสวรรค์แห่งนี้เองล่ะครับอรชุนยังได้พบกับนางอัปสรผู้เลอโฉมนามว่าอุระวสีซึ่งนางอุระวสีนั้นได้หลงรักอรชุนในทันทีที่พบและพยายามจะเกี่ยวพาราสีอรชุนหวังจะให้อรชุนอยู่ด้วยกันกับนางบนสวรรค์แต่อรชุนก็ปฏิเสธอย่างนอบน้อมโดยอ้างว่าตนนั้นมีภาระหน้าที่บนโลกมนุษย์รออยู่คำปฏิเสธนี้เองล่ะครับทำให้นางอุระวสีรู้สึกเสียหน้าและก็โกรธมากนางจึงสาปให้อรชุนสูญเสียความเป็นชายจะได้ไม่ต้องมีหญิงใดมาเหลียวแลเขาอีกอรชุนตกใจกับคำสาปมากเขาจึงรีบไปปรึกษาพระอินทร์
แต่พระอินทร์กลับยิ้มและก็บอกว่าคำสาปนี้จะส่งผลเพียงแค่1 ปีเท่านั้นเพราะหลังจากที่อรชุนกลับไปหาพี่น้องและอยู่ในป่าจนครบ12 ปีแล้วในปีที่13ซึ่งเหล่าปานดบจะต้องปลอมตัวไม่ให้ใครจำได้อรชุนจะได้ใช้คำสาปนี้ในการปลอมตัวเป็นครูสอนดนตรีเพื่อซ่อนตัวอยู่ในราชสำนักโดยไม่มีใครสงสัยนั่นเองซึ่งในขณะเดียวกันกับที่อรชุนกำลังแสวงหาอาวุธทิพย์อยู่นี้เหล่าปานดบที่เหลืออยู่บนโลกมนุษย์ก็ได้เดินทางไปตามป่าและภูเขาต่างๆจนวันหนึ่งครับลมจากยอดเขาคันธมาศก็ได้พัดเอาดอกบัวทิพย์พันกลีบสีทองที่มีกลิ่นหอมรุนแรงลอยมาตกอยู่ใกล้ๆอาสมของพวกเขาดอกบัวชนิดนั้นมีชื่อว่าเสาคันธิกะกลิ่นและความสวยงามของมันทำให้นางเทราปตีหลงไหลในดอกบัวนี้อย่างมากนางจึงขอให้ผีม้าออกเดินทางไปตามหาดอกบัวดอกอื่นๆแล้วนำกลับมาให้นางเพิ่มผีมะผู้รักภรรยาและมั่นใจในพละกำลังของตนเองก็เริ่มออกเดินทางสู่ป่าลึกทันทีแต่ระหว่างทางนี้เองล่ะครับผีมะก็ได้ไปพบกับลิงแก่ร่างกายผอมแห้งตัวหนึ่งนอนขวางเส้นทางอยู่มันนอนทอดหางยาวจนปิดทางไม่สามารถจะเดินผ่านไปได้ผีมะที่กำลังรีบร้อนก็ตะโกนบอกให้เจ้าลิงแก่ยกหางออกไปให้พ้นทางที่เขาจะเดินแต่ลิงแก่กลับตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่าข้าแก่ชราจนไม่มีแรงแล้วหากเจ้าต้องการจะผ่านทางก็มายกหางของข้าออกไปเองละกันผีมะเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรครับรีบเดินไปใช้มือของเขายกหางของเจ้าลิงออกทันทีแต่แม้ว่าผีมะจะออกแรงมากแค่ไหนหางของเจ้าลิงตัวนี้กลับไม่ขยับเลยผีมะพยายามทั้งดึงพยายามพลักแต่หางของเจ้าลิงแก่ก็ยังนิ่งไม่นานครับผีมะจอมพลังก็หมดแรงเขารู้ทันทีว่าลิงตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแน่ผีมะจึงลดความหยิ่งพยองของตัวเองลงเข้าไปก้มกราบและถามอย่างนอบน้อมว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าของข้านี้เป็นเทพหรือผู้วิเศษองค์ใดกันทันใดนั้นล่ะครับลิงแก่ก็คืนสู่ร่างอันสง่างามเปล่งรัศมีสีทองและขยายร่างให้ใหญ่โตจนดูเหมือนกับภูเขาซึ่งเขาผู้นี้ก็คือหนุมานวีรบุรุษแห่งรามายณะและเป็นบุตรของพระวายุเทพแห่งสายลมเช่นเดียวกันกับผีมะนั่นเองผีมะเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบก้มกราบและก็สวมกอดพี่ชายผู้ยิ่งใหญ่ทันทีหนุมานจึงสอนกับผีมะว่าพละกำลังที่ปราศจากความอ่อนน้อมและปัญญาย่อมนำภัยกลับมาสู่เจ้าของเองซึ่งก่อนจะจากกันนั้นนะครับหนุมานก็ได้โอบกอดผีมะประทานพรให้พละกำลังและเสียงคำรามของผีมะทวีความน่าเกรงขามยิ่งขึ้นพร้อมกับให้สัญญาว่าเมื่อมหาสงครามมาถึงเขาจะไปสถิตอยู่บนผืนธงเหนือรถศึกของอรชุนและส่งเสียงคำรามสะเทือนฟ้าดินเพื่อข่มขวัญกองทัพของเการบให้ด้วยเมื่อร่ำลากันแล้วผีมะก็เดินทางต่อไปไม่นานครับผีมะก็ไปถึงสระบัวศักดิ์สิทธิ์ของท้าวกูเวนแต่สระแห่งนั้นเนี่ยนะครับมียักษ์และก็รากสดผู้รักษาสถานที่คอยอารักขาอยู่เมื่อพวกมันเห็นมนุษย์บุกรุกเข้ามาเก็บดอกบัวทิพย์เจ้ายักษ์และก็รากสดจึงรีบเข้ามาจัดการเกิดเป็นการต่อสู้กันขึ้นระหว่างผีมะกับผู้รักษาสระจำนวนมากก็ใช้คาถาและก็พละกำลังอันมหาศาลของเขาเอาชนะเหล่ายักษ์จนได้ซึ่งแม้ว่าท้าวกูเวนจะทราบเรื่องแล้วนะครับแต่ท้าวกูเวนก็ไม่ได้โกรธอนุญาตให้พีมะเก็บดอกบัวเสาคันธิกะกลับไปให้นางเทราปตีได้พีมะจึงเดินทางกลับอาสมพร้อมกับดอกบัวทิพย์และหัวใจที่อ่อนน้อมกว่าเดิมครับในเวลาต่อมานะครับที่เมืองหัสตินาปุระทุรโยธที่ยังคงอิจฉาและอยากจะเห็นเหล่าปานดบตกต่ำให้ถึงที่สุดก็ได้เดินทางเข้าป่าพร้อมด้วยกันนะ
ทุหสาสันท้าวสกุนิและก็กองทัพอีกหลายนายนำขบวนทรัพย์สินจำนวนมากกะว่าจะไปเยาะเย้ยเหล่าปานดบที่กำลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่ในป่าทว่าไม่ทันได้พบเหล่าปานดบครับกองทัพของทุรโยธก็ดันไปมีเรื่องกับจิตรเสนราชาแห่งเหล่าคนทันทั้งสองเนี่ยนะครับพยายามแย่งชิงพื้นที่ตั้งค่ายและก็แหล่งน้ำจนเกิดการต่อสู้กันขึ้นแม้กันนะและเหล่านักรบฝ่ายเก่ารบจะพยายามต่อสู้อย่างเต็มกำลังแล้วแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อฤทธิ์และมายาของเหล่าคนทันพากันถูกจับไปเป็นเฉลยทหารที่หนีรอดออกมาได้จึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากเหล่าปานดบพีมะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็หัวเราะด้วยความสะใจนะครับเพราะทุรโยธนั้นตั้งใจจะมาเยาะเย้ยพวกตนแต่กลับถูกคนทันจับไปซะเองทว่ายุทธิธิระนั้นไม่เห็นด้วยเขากล่าวว่าแม้พี่น้องจะทะเลาะกันเองมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่เมื่อมีคนนอกเข้ามาหยามราชวงศ์กุรุพวกเราทั้ง105คนก็ยังคงเป็นพี่น้องที่จะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของราชวงศ์ด้วยเหตุนี้ยุทธิธิระจึงสั่งให้อรชุนพีมะนักกุลและสหเทพออกไปช่วยทุรโยธทว่าเมื่ออรชุนเข้าไปต่อสู้กับเหล่าคนทันเขากลับพบว่าราชาจิตรเสนนั้นคือสหายและเป็นอาจารย์ด้านดนตรีที่เคยสอนให้แก่ตนบนสวรรค์และพอเมื่อจิตรเสนทราบว่ายุทธิธิระเป็นผู้ร้องขอให้ปล่อยตัวทุรโยธเขาจึงยอมแพ้และปล่อยทุรโยธให้กลับเมืองไปได้สร้างความอับอายให้แก่ทุรโยธอย่างมากที่เขารอดตายได้ก็เพราะคนที่เขาเกลียดที่สุดทว่าหลังจากนั้นไม่นานครับเหตุร้ายอีกครั้งก็เกิดขึ้นกับนางทราวปตีนอกเหนือจากเหล่าเการบทั้ง100คนนั้นยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งนามว่าทุศลาซึ่งนางได้แต่งงานกับท้าวชัยทัตกษัตริย์แห่งแคว้นสินธุวันหนึ่งครับท้าวชัยทัตได้เดินทางผ่านอาสมของเหล่าปานดบในขณะที่พี่น้องทั้ง5คนของเหล่าปานดบออกไปหาอาหารและล่าสัตว์จึงเหลือเพียงแค่นางทราวปตีกับเหล่านักบวชที่อยู่ใกล้ๆเมื่อท้าวชัยทัตเห็นถึงความงามของนางทราวปตีเขาก็ถูกตัณหาเข้าครอบงำแม้จะรู้ดีว่านางเป็นภรรยาของเหล่าปานดบท้าวชัยทัตก็ยังกล้าเอ่ยปากเกี่ยวพาราสีขอให้นางทราวปตีทิ้งสามีทั้ง5ของนางแล้วไปอยู่กับเขาทำให้นางทราวปตีโกรธมากตวาดไล่และก็เตือนว่าหากเหล่าปานดบกลับมาท้าวชัยทัตจะต้องพบกับจุดจบแน่นอนแต่ท้าวชัยทัตไม่ฟังเขาใช้กำลังไปฉุดเอานางทราวปตีขึ้นรถศึกแล้วสั่งให้กองทัพเร่งหลบหนีออกจากบริเวณนั้นทันทีเมื่อเหล่าปานดบกลับมาถึงอาสมและได้รู้เรื่องนี้เข้าปานดบทั้ง5คนก็รีบขึ้นรถศึกไล่ตามไปไม่นานพวกเขาก็ตามทันกองทัพสินธุอรชุนจัดการใช้ธนูคานทีวะยิงทำลายรถศึกและแนวทหารจนแตกกระเจิงท้าวชัยทัตเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจทิ้งนางทราวปตีและหลบหนีเข้าป่าไปแต่พีมะกับอรชุนไม่ยอมทั้งสองไล่ตามไปจับตัวท้าวชัยทัตเอาไว้ได้ก่อนที่พีมะจะทุบตีท้าวชัยทัตจนบาดเจ็บสาหัสแต่ดีครับที่ยุทธิธิระเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันก่อนที่เขาจะโดนฆ่าตายเพราะเห็นแก่นางทุศลาผู้เป็นน้องสาวซึ่งนางทราวปตีก็ยอมไว้ชีวิตเขาด้วยเช่นกันพีมะกับอรชุนจึงจัดการลงโทษให้ท้าวชัยทัตได้รับความอับอายโดยการใช้ลูกธนูอันคมกริบโกนหัวของท้าวชัยทัตจนเกือบหมดเหลือเส้นผมเอาไว้เพียง5 ปอยเพื่อประจานว่าเขาเป็นทาสของปานดบทั้ง5แล้วปล่อยกลับไปท้าวชัยทัตเนี่ยนะครับแค้นเหล่าปานดบอย่างมากเขาเลยเดินทางไปยังเทือกเขาหิมาลัยเริ่มบำเพ็ญตบะบูชาพระศิวะเพื่อหวังจะขอพลังที่จะทำให้เขาสามารถสังหารเหล่าปานดบได้ทั้งหมดความมุ่งมั่นตั้งใจของท้าวชัยทัตนี้เองล่ะครับก็ทำให้พระศิวะมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาแต่พระศิวะกลับบอกว่าท้าวชัยทัตไม่มีวันเอาชนะอรชุนผู้มีพระกิษณะคุ้มครองอยู่ได้พระศิวะจึงประทานพรให้แก่ท้าวชัยทัตว่าในมหาสงครามจะมีอยู่1 วันที่ท้าวชัยทัตจะสามารถขัดขวางเหล่าปานดบทั้ง4 คนได้ยกเว้นแค่อรชุนท้
ท้าวชัยทัตเนี่ยก็รับพรนั้นมาแบบงงๆเพราะเขาไม่รู้เลยว่าพร1 วันที่เขาได้มานั้นจะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในต้นเหตุของโศกนาฏกรรมที่เขาคาดไม่ถึงเลยล่ะครับถัดออกไปไม่ไกลจากเมืองหัสตินาปุระกันนะบุตรแห่งสุริยเทพพันธมิตรอันแน่นแฟ้นของเหล่าเการบก็ได้ใช้ชีวิตในฐานะกษัตริย์อย่างมีความสุขจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับสุริยเทพได้มาปรากฏในความฝันของกันนะและเตือนกันนะว่าพระอินทร์จะปลอมตัวเป็นพราหมณ์มาขอเกราะกับต่างหูทิพย์ที่ติดกายเข้ามาตั้งแต่เกิดเพราะเกราะกับต่างหูนี้ทำให้กันนะอยู่ยงคงกระพันไม่มีอาวุธใดสามารถทำร้ายร่างกายของเขาได้สุริยเทพจึงขอให้กันนะอย่ามอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่ใครเป็นอันขาดแต่กันนะกลับตอบสุริยเทพว่าเขาเคยให้สัตว์เอาไว้แล้วว่าถ้าหากมีพราหมณ์มาเอ่ยปากขอทานจากเขาในยามเช้าเขาจะไม่ปฏิเสธเป็นอันขาดเมื่อสุริยเทพรู้ว่าไม่อาจจะเปลี่ยนใจลูกชายได้สุริยเทพจึงแนะนำว่าหากกันนะจะต้องมอบเกราะกับต่างหูให้พระอินทร์จริงๆกันนะก็ควรจะขออาวุธทิพย์จากพระอินทร์เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนด้วยไม่นานหลังจากนั้นครับพระอินทร์ก็จำแรงกายเป็นพราหมณ์ชราเดินเข้ามาขอเกราะและต่างหูจากกันนะจริงๆเนื่องจากพระอินทร์เนี่ยรู้ดีว่าเกราะและต่างหูของสุริยเทพนั้นมีอานุภาพทำให้กันนะเป็นอมตะพระอินทร์จึงเกรงว่าในมหาสงครามอรชุนผู้เป็นลูกชายของเขาจะกำจัดกันนะไม่ได้ซึ่งทันทีที่พราหมณ์ชราร้องขอกันนะก็รู้ได้ทันทีว่าพราหมณ์ตรงหน้าเขานี้คือใครแต่กันนะก็ไม่ปฏิเสธและเนื่องด้วยว่าเกราะกับต่างหูทิพนี้มันได้หลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันกับผิวหนังและกระดูกของกันนะมาตั้งแต่เกิดมันไม่ใช่เสื้อผ้าที่จะถอดออกง่ายๆกันนะจึงต้องใช้มีดกรีดและเฉือนเนื้อหนังของตัวเองเพื่อเอาเกราะและต่างหูออกเลือดของกันนะไหลอาบไปทั่วร่างแต่เขาก็ยังคงยิ้มและยื่นของวิเศษทั้งสองให้แก่พราหมณ์ด้วยมือของเขาเองทำให้พระอินทร์ที่ได้เห็นถึงความกล้าหาญของกันนะเกิดรู้สึกละอายใจขึ้นมาทันทีพระอินทร์จึงรีบคืนร่างจริงแล้วประทานพรให้บาดแผลของกันนะหายสนิทพร้อมกับมอบหอกวาสวีศักติหอกสายฟ้าที่สามารถสังหารศัตรูได้ในทันทีให้แก่กันนะแต่หอกนี้เนี่ยนะครับมันสามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อขว้างออกไปแล้วมันจะกลับคืนสู่พระอินทร์ทันทีกันนะจึงรับหอกนั้นไว้เพื่อจะใช้มันสังหารอรชุนต่อไปในอนาคตครับการปลอมตัวในปีสุดท้ายของเหล่าปานดบจะสำเร็จหรือไม่ไฟสงครามกำลังจะถูกจุดขึ้นแล้วเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันพุธนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดีก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันพุธนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย